ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงมรรคมีองค์ 8จะกล่าวเต็มหรือกล่าวโดยย่อก็ได้นะถ้ากล่าวตั้งแต่ใน8ข้อเนี่ย2ข้อแรกจะเป็นปัญญา3ข้อกลางเนี่ยเป็นเรื่องศีล3ข้อท้ายเป็นเรื่องของสมาธิสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรพระศาสดาบอกว่าความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่เนี่ยความไม่รู้อันนั้นชื่อว่ามีอวิชชาหรือมีมิจฉาทิฏฐิแต่ถ้าเรารู้อริยสัจสี่สัจจะความจริง4ประการเนี่ยชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิดังนั้นการมีสัมมาทิฏฐิคือการรู้อริยสัจสี่หรือรู้ธรรม4ประการเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกขสัจหมายถึงอะไรทุกขสัจไม่ได้หมายถึงแค่ความรู้สึกเป็นทุกข์แต่ทุกขสัจเนี่ยคือธรรมชาติใดที่มันมีการแตกสลายมีการแปรเปลี่ยนไม่คงที่ถูกเรียกว่าทุกข์หมดเลยทีนี้เราก็มาสังเกตว่าร่างกายเราเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนไหมคงที่ไหมไม่คงที่แตกสลายไหมแตกสลายร่างกายเราซึ่งเรียกว่ารูปเนี่ยจึงถูกเรียกว่าทุกข์ด้วยนะทีนี้มีรูปแล้วมันก็มีความเป็นเราเนี่ยมีรูปอย่างเดียวไหมใจมีไหมหรือใครไม่มีใจนะมีใจใช่ไหมทีนี้ใจเราคงที่ไหมไม่คงที่ทุกคนยอมรับหมดว่าใจไม่คงที่จริงๆพระเจ้าเนี่ยให้เข้ามาเรียนรู้ตัวเราเองและที่ท่านปฏิบัติมาเพื่อปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ตัวท่านเองอย่างท่องแท้ให้ละเอียดว่าตัวเรานี่มันคืออะไรกันแน่นะความเป็นตัวเราเนี่ยพระองค์เรียกสักกายะหรือสักกายันตะคือความถือว่าแปลว่าความถือว่าตัวเราว่าของเราลูกตาเป็นของเราไหมทุกคนคิดว่าเป็นของตัวเองไหมใช่ไหมแขนเป็นของเราไหมถ้าไม่ใช่ตัดแขนเอาไหมนะแขนฉันตาฉันหูฉันจริงไหมหรือใครคิดว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไม่ยึดว่าเป็นเรายึดไหมยึดเรากำลังยึดว่าสิ่งนี้เป็นเราตาเป็นของเราหูเป็นของเราจมูกเป็นของเราลิ้นกายแล้วก็ใจของเรานะความยึดตรงเนี้ยพระเจ้าเรียกสักกายะหรือความเป็นตัวตนทีนี้จะให้ดูว่าความเป็นตัวตนของเรามีกี่อย่างคนดูไม่ละเอียดก็คิดว่ามีแค่ร่างกายใช่ไหมละเอียดเข้าไปก็มีใจใช่ไหมมี2อย่างหมดยังไม่หมดอีกนะสุขทุกข์มีกันไหมหรือคิดว่าใครในโลกไม่มีสุขไม่มีทุกข์สุขมีทุกข์มีใช่ไหมเฉยมีใช่ไหมธรรมชาติเนี่ยพระเจ้าเรียกเวทนาคือความรู้สึกแบ่งเป็น3อย่างสุขทุกข์แล้วก็เฉยนะความจำมีกันไหมมีพระเจ้าเรียกสัญญาการจำได้หมายรู้นะเราเริ่มมีเยอะแล้วนะความปรุงแต่งมีไหมยมคิดปรุงไปพรุ่งนี้ไปทำนั่นเดือนนั้นไปทำนี่มีใช่ไหมโยมฝรั่งมีไหมมีถ้ามีอายตนะเนี่ยมีหมดเลยนะเราจะมีการคิดปรุงไปในอนาคตปรุงไปในอดีตสุขทุกข์เฉยๆมีใจที่ไปรับรู้มีรูปกายสิ่งเหล่านี้ผู้ยึดติดจะคิดว่าเป็นตัวเราของเราทั้งหมดเลย
เวลาเราคิดมาเราก็นี่ความคิดฉัน นี่ฉันจำได้ เราคิดว่าความจำมีในเรา เราเป็นความจำนะเราคิดว่าความคิดมีในเรา เรามีความคิด สิ่งเหล่านี้ผู้เจ้าเรียกอุปทานขันธ์ทั้งห้านะธรรมชาติ5อย่างเนี้ยนะก็คือขันธ์คือธรรมชาติเนี่ย5ตัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีในมนุษย์ทั้งหมดเลยเป็นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์มีเทวดายังมีเลยเดรัจฉานก็มีนะสุนัขมีลูกตาไหมมีหูจมูกลิ้นไหมมันก็เหมือนเรามันก็คิดมันก็ปรุงมันก็รู้สึกพอใจไม่พอใจเราจึงเห็นบางทีเดรัจฉานมันทะเลาะกันมันกัดกันมันมีความสุขมีนะเราดุด่าว่ามันก็หงอยกลัวไม่สบายใจเหมือนกันมันมีจิตใจเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเรากำลังมาศึกษาระบบของชีวิตว่าชีวิตนี่มันเป็นยังไงกันแน่นะนี่คือการรู้อริยสัจสี่ความจริง4ประการนี่รู้แค่ข้อแรกนั้นนี่นะนี่รู้แค่ข้อ1นะข้อ1คือทุกขสัจนะทุกขสัจสภาพใดที่มันทนอยู่ไม่ได้อย่างเดิมเนี่ยมันต้องมีการแปลเปลี่ยนเนี่ยถูกเรียกว่ากองทุกข์หมดเลยสิ่งที่มันแปลเปลี่ยนได้แตกสลายได้ต้นไม้แปลเปลี่ยนไหมภูเขาแปลเปลี่ยนไหมร่างกายเปลี่ยนไหมใจเปลี่ยนนะมีใครจำได้ไหมรู้ตลอดไหมคิดเรื่องอดีตตลอดไม่มีปรุงอนาคตตลอดไม่มีนะสุขแช่ทั้งวันมีไหมไม่มีทุกข์แช่ทั้งวันมีไหมไม่มีแสดงว่ามีเกิดและมีดับถูกต้องไหมมีในทุกคนดังนั้นการที่ธรรมชาติเนี้ยมีการเกิดมีการดับนี่คือเราเริ่มรู้ความจริงของมันอีก2ข้อแล้วคือสมุทัยแปลว่าเกิดนิโรธแปลว่าดับเรามีกองทุกข์คือ5ธรรมชาติเนี่ยที่เรากำลังยึดว่าเป็นเราและ5ธรรมชาติเนี่ยก็มีเกิดและมีดับจริงไหมมีใครในห้องนี้ไม่มีบ้างไหมมีใครในห้องนี้เกิดแล้วไม่ดับไหมนะความรู้สึกเกิดแล้วเกิดตลอดเลยนะสุขแล้วสุขตลอดสุขไม่มีดับทุกข์แล้วทุกข์ตลอดทุกข์ไม่มีดับไม่มีแสดงว่าทุกคนมีเหมือนกันหลักการเดียวกันนะเหมือนเรากำลังเรียนรู้ว่าโลกมีแรงดึงดูดเนี่ยปล่อยลงมามันตกเนี่ยเหมือนกันเรามาเรียนรู้ธรรมชาติความจริงสัจจะความจริงของโลกนะและนี่เป็นความจริงของชีวิตชีวิตมันเป็นยังไงเนี่ยนะตัวเรามันคืออะไรนะดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยมันมี5ธรรมชาติขณะที่เรานั่งเมื่อกี้นั่งสมาธิอยู่แล้วให้รู้ลมหายใจกายก็นั่งเฉยๆนะแต่รู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนมาเคลื่อนไปไหมใจไม่นิ่งใช่ไหมใจมีการขยับมีมามีไปอยู่นี่พระเจ้าให้สังเกตธรรมชาติอันเนี้ยนะดังนั้นความเป็นเราในส่วนของจิตเนี่ยพระเจ้าบอกจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ยึดติดเนี่ยนะยึดติดตลอดเวลาเลยเวลาจิตมาอยู่กับลมเราก็รู้สึกลมใช่ไหมเวลาจิตไปรู้ความคิดเราลืมลมแล้วใช่ไหมถ้าไม่ลืมเราก็ไม่ต้องดึงกลับมาสิใช่ไหมแสดงว่าขณะที่คิดเนี่ยเราไม่รู้ลมแล้วนะณวินาทีนั้นเราไม่รู้ลมหายใจแต่เรากำลังไปคิดแสดงว่าความเป็นเราจริงๆเนี่ยอยู่ที่จิตเป็นหลักเลยใช่ไหมจิตไปตรงไหนเรารู้ตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากำลังรู้ตรงนั้นพอเราทิ้งความคิดตรงนั้นเอากลับมาที่ลมหายใจความคิดก็หายไปเราก็รู้ลมอีกใช่ไหมแสดงว่าจิตมันมานี้เราก็รู้ตรงนี้นั่นแสดงว่าความเป็นตัวเราเนี่ยที่มันเป็นตัวหลักจริงๆมันไม่ใช่ร่างกายนี่กลายเป็นตัวหลักมันอยู่ที่จิตนะจิตเราไปไหนรู้ตรงนั้นนะรู้ตรงนั้นตลอดเลยเห็นนะเราเริ่มรู้ลึกขึ้นแล้วว่าไอ้เราจริงๆเนี่ย
มันอยู่ที่ตัวจิตแล้วเรากำลังมาเรียนรู้เรื่องจิตให้ลึกขึ้นนะพระเจ้าก็ให้สังเกตเฝ้าสังเกตมันไปอีกเหมือนเราสังเกตธรรมชาติพอมีเมฆมืดๆมาเรารู้เดี๋ยวฝนตกนะถ้าเมฆอย่างนี้ฝนไม่ตกทีนี้เราก็เรียนรู้จิตละจิตไปอยู่ตรงไหนการรับรู้จะไปอยู่ตรงนั้นแสดงว่าความเป็นเราไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวการรู้แค่นี้นะสามารถตอบตัวเองได้เลยว่าชาติหน้ามีไหมนะเพราะในเมื่อความเป็นเราอยู่ที่จิตเวลาร่างกายมันพังไปหนึ่งธาตุความเป็นเรายังยึดอยู่ตั้งสี่ธาตุจริงไหมจิตหายไปไหนมันก็ยังอยู่นะมันไปเกาะตรงไหนไปรู้ตรงไหนพระเจ้าบอกความเป็นเราอัตภาพใหม่ของเราจะถูกสร้างขึ้นตรงนั้นต่อไปอย่างนี้นี่เป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆที่เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันไปดังนั้นเราก็มาเรียนรู้ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพอท่านนั่งสังเกตไปนานๆท่านก็เลยบอกว่าจิตเนี่ยมันเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วบอกภิกขุทั้งหลายจิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วคือแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายและเวลาจิตมันวนไปเนี่ยมันจะวนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้วนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้แค่นั้นถ้ามันไม่รู้ลมหายใจคือรูปมันก็ไปคิดอดีตบ้างไปปรุงอนาคตบ้างไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆบ้างใช่ไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เริ่มสรุปการรับรู้ของจิตว่าจิตรับรู้ได้กี่ธาตุกันเราก็รู้ละสี่ธาตุสี่ธาตุนี้จึงเป็นที่ตั้งของการรับรู้จิตจึงไปตั้งอาศัยในอารมณ์พวกนี้สี่อันนี้และเกิดการรับรู้ขึ้นตอนนี้การธรรมชาติทั้ง5ตัวเนี่ยมันเป็นของเกิดตายเกิดดับถูกต้องไหมท่านบอกการที่เรายึดในของเกิดตายเราก็เลยต้องตายไปกับมันเวลาเราคิดว่ารูปเป็นเราพอเราตายพระเจ้าบอกเธอจะตายไปตามรูปจริงไหมพอรูปพังปุ๊บโอ้ยฉันตายแล้วจริงๆฉันก็ยังไม่ตายไปต่ออีกใช่ไหมทำยังไงจะไม่ยึดได้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกท่านเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความตายว่าทำยังไงจะไม่ตายมีไหมและต้องมีหนทางเข้าไปสู่ความไม่ตายอย่างเป็นระบบโดยที่คนอื่นก็รู้ตามได้ด้วยนะรู้ตามได้เป็นแบบเปิดเผยเป็นตรรกะเลยเหมือน2 + 2 เป็น 4อย่างเงี้ยต้องง่ายๆอย่างเงี้ยพระเจ้าก็เลยต้องค่อยๆอธิบายระบบหรือหนทางเข้าสู่ความไม่ตายที่เราสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตนไม่ต้องอาศัยการเชื่ออย่างเราไปหาหมอดูเนี่ยหมอดูบอกอีก3 เดือนเธอจะตายอันนี้เราเชื่ออย่างเดียวใช่ไหมอีก4 เดือนเธอจะมีอุบัติเหตุก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอาศัยความเชื่อไปอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้คือพิสูจน์ได้นั้นเราก็ค่อยๆพิสูจน์มาตั้งแต่ว่าความเป็นเรามันมีกี่ธรรมชาติและธรรมชาติเหล่านี้มีอะไรบ้างรูป1นาม4นะรวมเป็น5 ตัว5 ตัวมันทำงานยังไง1 ตัวมันไปตั้งอาศัยใน4 ตัวนี้นะ1 ตัวนี้เรียกว่าจิตหรือวิญญาณหรือผู้รู้เนี่ยนะไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างการรับรู้4 ธาตุนี้จึงเกิดขึ้นและการรับรู้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้พระเจ้าเรียกธรรมชาติที่เข้ามายึดติด5 ธรรมชาติเนี่ยเรียกว่าสัตว์นะ
ศัพท์แสงของพระองค์เนี่ยจะใช้คำว่าสัตตะบ้างสัตตาบ้างสัตโตหรือสัตตานังมันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยเข้ามายึดติด5ธรรมชาตินี้ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จริงๆแล้วไม่ตายเพราะมันไม่เคยดับแต่ไอ้5ธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลยนั้นถ้าเราสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริยสัจ4ข้อที่4คือมรรคหนทางเข้าสู่ความไม่ตายนั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่าประโยชน์อะไรปัญญาอะไรจะได้พระเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ท่านก็ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลยพระเจ้าบอกทำไมไม่รู้สึกล่ะสาวกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราถูกต้องไหมง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เราพระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้องทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิดนะปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับถ้าโยมสังเกตทั้งวันสังเกตสุขทุกข์อย่างเดียวก็ได้เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหมสุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหมมันดับปุ๊บเราเห็นทุกข์เกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็นคอยเฝ้าดูสุขทุกข์เกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปโยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหมไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหมแต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหมแต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหมหลักการเดียวกันเราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เถ้าแตกสลายเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไปเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหมดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆคนนั้นจะเกิดปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นปัญญาที่จะถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งนั้นท่านี้สิ่งนั้นพระศาสดาไม่ได้ให้เราสังเกตแค่กิ่งไม้ให้สังเกตลูกตาเราหูเราจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจซึ่งเรากำลังคิดว่าตาของเราหูของเราใจของเราก็เลยให้สังเกตว่ามันมีการเกิดการดับไหมแล้วเราตายไปพร้อมกับมันหรือเปล่าในขณะที่เราสังเกตตรงนี้จึงต้องทำให้มากเจริญให้มากแล้วปัญญาตรงนี้จึงจะเกิดขึ้นนะเราจะรู้เลยว่าโอ้ตาไม่ใช่ของเราถ้าตาของเราอย่าให้ตาเสื่อมนะทำได้ไหมไม่ได้อย่าให้หูเสื่อมนะให้ใจคงที่นะใจอย่าเปลี่ยนนะโยมพยายามเอาใจมาอยู่กับลมตลอดใช่ไหมมันเชื่อโยมไหมไม่เชื่อแพรบไปแล้วแพรบไปแล้วเอาลองบังคับมันเต็มที่เลยใจอย่าไปไหนนะหรือพูดกับมันดีๆก็ได้นะมันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหมแล้วโยมบอกใจของฉันนี่มันใช่ของฉันไหมเนี่ยเริ่มมีปัญญาว่าไม่ใช่แล้วใช่ไหมแล้วเราจะอยู่กับธรรมชาติเหล่านี้ยังไงนะจะจัดการมันยังไงจะถอนความยึดมั่นยังไงนี่แหละเริ่มเห็นภาพรวมคร่าวๆถ้าเราเข้าใจอย่างเนี้ยเราจะรู้ว่าถ้าเราถอนความยึดมั่นจาก5ธรรมชาตินี้ได้เราจะเข้าถึงธรรมชาติของผู้ที่เข้าไปยึดซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่แล้วนะซึ่งธรรมชาติเนี้ยไม่เคยเกิดดับให้เราเห็นเลย
มันมีตลอดเพราะมันเป็นคนเห็นไอ้5ตัวนี้เกิดดับใช่ไหมงั้นตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกิดดับเลยอันนี้คร่าวๆเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆประมาณนี้นะดังนั้นการรู้อริยสัจสี่นะคือสัมมาทิฏฐิในมรรค8ข้อที่1เนี่ยเป็นประมาณนี้พอเข้าใจไหมนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสัจจะความจริง4ประการนี้พระเจ้าบอกจำเป็นที่สุดของชีวิตเลยที่เกิดมาแล้วควรรู้ยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะรู้แล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องตายไม่ได้ก็แก่เจ็บตายอยู่ดีแต่รู้4ข้อนี้พระเจ้าบอกสุดยอดนะจะทำให้คนคนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้ด้วยตนเองไม่ต้องอาศัยใครอย่างนี้ตอนนี้ในข้อที่2สัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะคือคิดชอบหรือคิดถูกต้องนะคิดถูกต้องคิดยังไงพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอจะวิตกหรือเธอจะคิดอย่าคิดเรื่องเลวทรามอย่าคิดเรื่องพยาบาทอย่าคิดเรื่องเบียดเบียนนะให้คิดในเรื่องการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนหลีกออกจากกามคืออะไรความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจแต่เราสามารถอยู่กับมันได้ตลอดไหมไม่ตลอดนี่มันคือปัญหาดังนั้นถ้าธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจในโลกเราได้มาแล้วเราอยู่กับมันได้ตลอดพระพุทธเจ้าก็เอาแต่เนื่องจากสุขในโลกเนี่ยไม่ถาวรนี่คือปัญหาสุขจากการกินถาวรไหมพอกินอิ่มก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมก็ไม่ไหวละฟังเพลงนานๆก็เบื่อนะฟังทั้งวันตลอด24ชั่วโมงตลอด7วัน7คืนเอาไหมห้ามหยุดเลยไม่ไหวเอียนเหมือนกันนะดังนั้นสุขทางอายตนะเนี่ยเป็นของร้อนเวลาไม่มีก็อยากได้แต่พอมีมากแล้วก็เบื่ออีกไม่รู้จะจัดการยังไงกับมันนะนี่เป็นปัญหานะพระเจ้าจึงบอกมันเป็นของร้อนนะนั้นเราก็อยากจะแสวงหาสุขแต่พอได้แล้วก็เบื่ออีกกินอาหารอร่อยนะพอกินแล้วก็หมดอร่อยแล้วถ้าคิดว่าอันนี้อร่อยนะโยมกินทุกวันนะดูซิจะเบื่อไหมเบื่อนะอะไรที่ว่าอร่อยนะกินทุกวันเลยนะไม่หยุดเลยไม่เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนวันเนี้ยกินอันเนี้ยไป1 อาทิตย์1 เดือนเลยเริ่มเอียนแล้วไม่ไหวเว้ยนะนั้นทุกอย่างในโลกมีการเปลี่ยนแปลงหมดแม้ใจเราจะบอกโอ้โหอันเนี้ยเลิศอันเนี้ยดีที่สุดเยี่ยมยอดใจเรายังเปลี่ยนเลยแล้วโยมว่าใจคนอื่นจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเหมือนกันทั่วโลกธาตุนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสัจจะความจริงที่ไม่จำกัดเชื้อชาติวรรณะตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยใครจะนับถืออะไรเชื่อแบบไหนความจริงนี้เหมือนกันหมดทั่วโลกธาตุเห็นไหมซึ่งโยมสามารถรู้ได้เลยว่าฝรั่งก็มีเหมือนเราจริงไหมเนี่ยคนจีนก็มีคนเขมรก็มีเหมือนเราคนลาวก็มีเหมือนเรานะนี่คือความเหมือนที่เหมือนกันทั่วโลกธาตุถ้าเขามีอายตนะดังนั้นการคิดไปว่าคนอื่นดีไหมไม่ดีคิดที่จะไปพูดยุยงให้เขาแตกกันดีไหมไม่ดีพูดคำหยาบไม่ฟูใจพูดแล้วคนร้องไห้เสียใจดีไหมไม่ดีนะพูดโกหกเขาเพื่อนะให้ได้มาซึ่งความสุขนะก็ไม่ดีนะ
ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสเรื่องสัมมาวาจา4 ข้ออีกนะอย่าพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดดังนั้นเมื่อโยมดำริชอบคิดชอบคิดถูกต้องสัมมาวาจาก็จะเต็มเปี่ยมเพราะถ้าโยมไม่คิดอกุศลขึ้นมาวาจาก็ออกมาไม่ได้ใช่ไหมมีใครปากพูดโดยไม่ต้องคิดไหมไม่มีใช่ไหมแสดงว่าคิดก่อนพูดใช่ไหมหรือถ้าสงสัยว่าแหมผมเนี่ยพูดเร็วมากเลยไม่ต้องคิดเลยนะโยมลองหยุดพูดสัก3 ชั่วโมงก็ได้โอ้โหมันจะอัดอั้นตันใจมากมันอยากจะพูดนะแล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้ไอเราพูดมาทุกคำพูดเนี่ยคิดก่อนตลอดเลยแต่เราใช้อุปกรณ์นี้มาชำนาญมันก็เลยรู้สึกว่าพูดโดยไม่ต้องคิดแต่จริงๆแล้วคิดก่อนทั้งนั้นนะดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้คุมความคิดที่ไม่ดีอกุศลนะอย่าให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วต้องทำยังไงรีบละไปเราไม่ทำตามก็ได้นี่โยมคิดจะไปนินทาเพื่อนแล้วเราก็ไม่ดีกว่าจริงไหมเราก็ทำได้จริงไหมแต่เราจะทำตามความคิดก็ได้ใช่ไหมมันอยู่ที่เราอยู่ที่เรานะไม่ใช่ใครคิดอะไรขึ้นมาแล้วทำตามความคิดหมดเลยนั่นเรียกว่าโดนความคิดมันลากไปนะแต่เราต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิตมันคิดอะไรปรุงอะไรฉันจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฉันจะขอพิจารณาก่อนถ้าเป็นประโยชน์ฉันจะทำถ้าไม่เป็นประโยชน์ฉันไม่ทำถ้าสร้างความทุกข์ให้กับตนเองฉันจะไม่ทำสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นฉันจะไม่ทำนะสร้างประโยชน์ให้ตนเองฉันทำสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นฉันทำโยมคิดภายใต้4 ข้อเนี้ยดีแน่นอนเลยนะสังคมเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อน ดังนั้นการคิดเสร็จแล้วมันจะออกมาทางวาจาออกมาทางกายจริงไหมทางวาจาก็เลยมีเรื่องสัมมาวาจาขึ้นมาวาจาชอบ4 อย่างวาจาไม่ชอบ4 อย่างชอบก็ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดถ้าไม่ชอบก็คือพูดโกหกพูดคำหยาบนะเพ้อเจ้อส่อเสียดอย่างนี้นะจากนั้นก็เป็นการงานการกระทำทางกายที่ชอบยังไม่ถึงอาชีพนะสัมมากัมมันตะการงานเนี่ยหมายถึงการกระทำทางกายการฆ่าดีไหมการฆ่าเป็นธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจแก่เราไหมไม่แล้วเราจะเอาธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจนะไปมอบให้กับคนอื่นดีไหม พระเจ้าบอกไม่ดีนะเราก็ไม่ชอบการฆ่าแต่เราเอาธรรมะคือการฆ่าเนี่ยไปมอบให้กับสัตว์มอบให้กับคนเธอตายซะนะอันนี้ฉันชอบแต่เธอไม่ชอบไม่เป็นไรฉันชอบนะมันก็ไม่ดีใช่ไหมอย่างเงี้ยอยากถูกขโมยของไหมไม่อยากแต่เราเอาการขโมยของไปมอบให้กับคนอื่นได้ไหมไม่ดีนะขโมยของเขาก็ไม่ดีดังนั้นการถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้พระเจ้าก็บอกไม่ดีนะเป็นการกระทำทางกายที่ไม่ถูกต้อง การประพฤติผิดในกามนะก็ไม่ดีนะไม่มีใครรักใคร่ปรารถนาพอใจเราก็ไม่เอาธรรมนี้มอบกับคนอื่นเหมือนกันนะศีล 5 3 ข้อแรกพระเจ้าจึงเรียกว่าสัมมากัมมันตะการงานชอบการกระทำทางกายที่ชอบที่ถูกต้องนั่นเองเมื่อกี้วาจาไปแล้วคิดก่อนมีความเห็นถูกก่อนพอเห็นถูกปุ๊บจะคิดถูกพอคิดถูกปุ๊บจะพูดถูกพอพูดถูกปุ๊บจะทำถูกสัมมาอาชีวะย่อมมีแก่ผู้มีสัมมากัมมันตะแต่นั้นเมื่อมีการงานที่ชอบอาชีพก็จะชอบตามมาด้วยนะ
เราก็เลยมีการประกอบอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนี่ นี่ก็คือเรื่องของสัมมาอาชีวะอาชีพที่ถูกต้องพอมีอาชีพถูกต้องเนี่ยแสดงว่าโยมมีความเพียรจริงไหมโยมมีความเพียรนะพระเจ้าบอกมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อนะอาศัยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นนะเช้าอยากลุกไหมไม่อยากลุกเลยแต่ต้องความเพียรฮึบลุกจากที่นอน พอลุกขึ้นมานะเราก็มาทำงานนะมีความเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะดังนั้น การกระทำอย่างเนี้ยมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นการงานอาชีพเนี้ยเรียกว่าสัมมาอาชีวะนะเลี้ยงชีวิตโดยชอบและความเพียรที่เรามีตรงเนี้ยก็เป็นความเพียรชอบนะความเพียรชอบที่ลึกขึ้นไปก็คือเพียรที่จะไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดอยากเกิดขึ้นนี่เราก็เพียรนะอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วรีบละไปนี่เพียรแล้วนะโยมคิดจะไปทำร้ายคนอื่นโยมไม่เอาดีกว่านิยมเพียรนะฝืนใจไหมฝืนใจเขาด่าเรามาเราไม่ด่าตอบฝืนใจไหมฝืนใจเขานินทาเรามาเราไม่นินทาตอบเขาริษยามาเราไม่ริษยาตอบนะเขาตรณีมาเราไม่ตรณีตอบนะเขาพยาบาทมาเราไม่พยาบาทตอบฝืนใจทั้งนั้นนะใครทำได้อย่างนี้พระเจ้าบอกเนี่ยทำเครื่องขูดเกลากิเลสโยมกำลังขูดเกลาใจตัวเองขูดเกลาความไม่ดีที่อยู่ในตัวเองให้มันหมดไปบรรเทาไปถ้าเราไม่คิดจะขูดเกลานะด่าฉันมาเหรอก็สวนกลับเลยใช่ไหมสวนด้วยวาจาบ้างเรียกว่าทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันนี่หรือสวนด้วยกายนะอันนี้สวนด้วยกายนี่หนักหน่อยอาจจะติดคุกนะอันนี้สิ่งเหล่านี้ที่โยมทำแล้วฝืนใจฝึกก็เป็นสัมมาวายามะมีความเพียรชอบความเพียรที่ถูกต้องดีไหมดีนะวันนี้คุยแต่เรื่องดีๆนะพระเจ้าแนะนำเราแต่เรื่องดีๆจริงไหมเอาใครสังเกตมานี่นะกี่ข้อมาแล้วเนี่ยมีอะไรที่ไม่ดีบ้างเนี่ยยังไม่มีใช่ไหมมีแต่เรื่องดีถ้ายอมรับว่าดีต้องเอาไปเสพครบนะต้องเอาไปฝึกนะเอาไปทำนะต่อไปพระเจ้าก็สอนสัมมาสติเวลาเรามีความเพียรที่ถูกต้องเนี่ยสัมมาสติย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาวายามะแสดงว่าโยมเนี่ยไม่ปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์ไม่งั้นเวลาเราคิดปรุงแต่งเยอะๆนะคนมานินทาปุ๊บเราก็เริ่มปรุงแล้วเริ่มเครียดไอ้คนนี้คิดไปคิดมาไม่หยุดไม่ทิ้งความคิดแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปด่ากับมันหรือไปตีกันนะดังนั้นพระเจ้าบอกอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินยิ่งถ้าเป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลแล้วเนี่ยต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุดดังนั้นการที่โยมดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดจะดับไปถูกต้องไหมเมื่อกี้เรานั่งสมาธิกันแล้วตรวจสอบได้ด้วยตนเองแล้วว่าถ้าเรารู้ลมหายใจเราจะไม่มีความคิดใช่ไหมนั่นแหละดังนั้นเวลาอากุศลเกิดขึ้นในใจปุ๊บโยมรีบกลับมารู้ลมหายใจความคิดจะดับไปทันทีพระเจ้าเรียกตรงนี้สัมมาสติพระองค์จึงเปรียบสติเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาดอนุญาตคนดีให้เข้าเมือง
ไม่อนุญาตคนร้ายให้เข้าเมืองสติเปรียบเหมือนนายทวารประตูที่ฉลาดดูอันนี้ความคิดอกุศลอย่าเอาเข้ามาในใจอันนี้กุศลนะเอาเข้ามาได้นะใครมีตรงเนี้ยคนนั้นน่ะมีสัมมาสติชื่อว่าฉลาดในวาระจิตของตนว่าตอนนี้วาระจิตของเราเนี่ยกำลังเป็นไปเพื่ออกุศลนะมีทุกข์เป็นวิบากนะทำไปแล้วเกิดทุกข์จิตมันปรุงมาปล้นแบงค์ดีกว่าทำไปแล้วมีทุกข์เป็นวิบากไหมมีนะโยมฆ่าสัตว์มากๆเนี่ยเสพธรรมะนี้มากฆ่ามากเจริญให้มากทำให้มากโยมว่าโยมเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจหรือใครคิดว่าไม่เดือดร้อนใจลองเลยนะเช้าตื่นมาก็ฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่ายุงมีการฆ่าเป็นอาจินมีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิตนะเจอสุนัขก็ฆ่าเจออะไรก็ฆ่าดูสิโยมจะเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจนะผู้เจ้าบอกว่าผลของการกระทำแบบนี้ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นนะวิปฏิสารความเดือดร้อนใจดังนั้นการฆ่าไม่ดีจิตพอปรุงมาปุ๊บอยากจะไปฆ่าผู้เจ้าบอกให้ทิ้งซะและผู้เจ้าสอนขนาดว่าแม้มีโจรเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอขาด2 ท่อนก็อย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีคนคนนั้นเนี่ยมีเมตตาให้เราเนี่ยเจริญเมตตาโดยมีคนคนนั้นเป็นอารมณ์ซึ่งถ้าโยมทำได้โยมหลุดพ้นเลยนะโยมเป็นอริยะบุคคลทันทีเลยนะเข้าถึงอมตะคือความไม่ตายคือโยมปล่อยวางเลยไม่มีอะไรร่างกายไม่ใช่ของเราทุกขเวทนาไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นของเรานี่พระเจ้าสอนการปล่อยวางถึงที่สุดขนาดนี้นะดังนั้นพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอทนได้ขนาดเนี้ยทนได้ขนาดนี้คือมีคนเอาเลื่อยมาเลื่อยแขนขาเราเนี่ยให้ขาดเป็น2 ท่อนแล้วโยมยังทนได้นะไม่คิดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ประทุษร้ายอะไรเขาเนี่ยป่วยกล่าวไปยายถึงการที่เราเนี่ยถูกเขามาด่าว่ามาเสียดสีเสียดแทงมาประทุษร้ายทางวาจาเป็นเรื่องเล็กเลยไหมเรื่องเล็กคำพูดที่เขามาด่าว่าเราเนี่ยเป็นเรื่องเล็กทันทีเลยมีอะไรอีกไหมที่เธอจะทนไม่ได้ไม่มีเลยนะเราก็จะเป็นผู้ที่อดทนนะขันติปรมังตโปตีติขาขันติเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสความอดทนเนี่ยเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างจริงคิดอะไรไม่ออกทนไว้ก่อนทนนะอดทนอดกลั้นนะเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสกิเลสจะถูกเผาแล้วโอ้โหอยากไปว่ามันกลับแล้วเกินเนี่ยทนไว้นะนี่เผากิเลสละต่อมาปัญญาอาจจะตามมาดีละเราทนไว้ได้เนี่ยดีละนะเนี่ยขันติอดทนนะอันนี้คือสัมมาสติทีนี้ประโยชน์มีสติคือการที่ทิ้งอารมณ์ความคิดเหล่านั้นหรือเลือกเฟ้นว่าทำไหนมันไม่ดีไม่ควรไม่เอาสละออกไปแล้วเราเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับลมหายใจคือกายของเราจิตเราก็จะอยู่กับกายตั้งมั่นอยู่กับกายนานขึ้นใช่ไหมการที่จิตตั้งอยู่กับกายได้นานขึ้นเรื่อยๆจึงเรียกว่าเป็นความตั้งมั่นของจิตหรือเรียกว่าสัมมาสมาธิจิตมีสมาธิมีความ
ตั้งใจมั่นใจมันตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวซึ่งทุกคนฝึกได้ทำได้อยู่ที่ความเพียรของแต่ละคนไม่ใช่ฝึกไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้นะนั้นทุกคนสามารถทำ8ข้อนี้ได้มรรคมีองค์8เนี่ย8ข้อทุกคนทำได้หมดนะสัมมาสมาธิย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาสติดังนั้นคนที่มีสติการระลึกได้กลับมาเรื่อยๆสมาธิจะเกิดขึ้นถูกต้องไหมถูกต้องเลยมรรคมีองค์8จะถูกกระทำไล่ลำดับกันมาอย่างนี้เรื่อยๆนี่เป็นอย่างนี้มรรค8ข้อเนี่ยสามารถรวบยอดได้ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวมรรค8ครบเลยนะดังนั้นโยมมารู้ลมหายใจเข้าออกโยมกำลังเรียนรู้กระบวนการทำงานของจิตกับรูปนามว่ามันทำงานยังไงเป็นสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคิดก็ถูกต้องความเห็นก็ถูกต้องขณะอยู่กับลมหายใจพูดผิดไหมไม่ผิดเพราะไม่ได้พูดผิดอะไรสัมมาวาจาครบมีการกระทำผิดอะไรไหมไม่มีสัมมากัมมันตะนะครบมีอาชีพอะไรผิดไหมไม่ผิดสัมมาอาชีวะครบขณะนั้นกำลังทำความเพียรใช่ไหมเป็นสัมมาวายามะครบสติระลึกได้กลับมาอยู่กับลมหายใจตลอดเป็นสัมมาสติใจตั้งมั่นอยู่กับลมคือกายเป็นสัมมาสมาธิอริยมรรคอริยะคือประเสริฐมรรคคือหนทางอันประเสริฐ8ประการถูกกระทำด้วยข้อเดียวคืออานาปานสติสมาธินะนี่คือการที่พระองค์ตรัสโดยย่อนะดังนั้นการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันลึกซึ้งถึงขนาดมรรค8ครบไปได้ถึงมรรคผลนิพพานคือความไม่ตายพระองค์จึงตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมคือใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายอมตะแปลว่าความไม่ตายชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมไม่ลืมอมตะสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติด